มารัวๆขอสักโมงหนึ่งเอาหัวโมงแล้วไม่เลิกซิกเซเว่นสักทีโอ้โหมันซิกเซเว่นอย่างเดียวเลยเว้ยโมงยังโมงแล้วครับผมเปรี้ยงเดียวตายเลยครับผมเอาเรื่องจัดสวัสดีครับพวกผมแมคคอนอชแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเรนเจอร์คู่เทพไปแล้ว1ตัวอย่างเจ้าซากุระคราวนี้ถึงตายอีก1ตัวอย่างเจ้าอุเมมิยะสายพลังธาตุน้ำกันบ้างที่ตัวเกมเนี่ยแอบให้สเตตัสมาแปลกๆเพราะว่าถือว่าค่อนข้างต่ำสำหรับสายพลังยุคใหม่เลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีอยู่ที่ 800,000 ไม่ถึง1ล้านซะด้วยซ้ำไปพลังชีวิตครับผมในยุคใหม่ๆแบบนี้ต้องให้สัก13-14ล้านกันแล้วแต่นี่ให้มาแค่เกือบ8ล้านเท่านั้นนั่นเองเนาะแต่มันมีเหตุผลอยู่นะครับรอฟังกันได้เลยนั่นเองเนาะความเร็วในการโจมตีอยู่ที่185ถือว่าตีค่อนข้างที่จะไวความเร็วในการที่110ถือว่าใช้งานได้จริงและยืน70จุดถือว่าเป็นตัวชนรองนะครับผมสามารถใช้เป็นตัวชนใกล้ได้อยู่นั่นเองเนาะอัตราใช้สกิลครับเท่ากัน 30% ทั้ง2สกิลเลยนั่นเองเนาะโดยสกิลที่1นี้เป็นสกิลดาเมจที่เราโฟกัสกันเป็นหลักและมีคูลดาวน์ที่12วิกว้าง350จุดครับผมส่วนสกิลที่2นี่ครับเป็นสกิลบัฟเป็นหลักเลยนั่นเองที่มีคูลดาวน์อยู่ที่9วิและบัฟกว้าง360จุดนั่นเองเนาะส่วนลบสกิลครับไม่ให้มาเลยตามปกติของสายพลังเนาะตาสกิลติดตัวอยู่แล้ว 30% แม่นยำสกิลในร่างไฮเปอร์ติดตัวอยู่ที่ 20% คูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ครับ930เท่านั้นยังไม่ขึ้นเลข4หลักเลยก็ว่าได้นั่นเองครับผมไหนมาดูสกิลกันหน่อยสิว่าเป็นอย่างไรสกิล1เฮดบัตแห่งรักเป็นการหัวโขกใส่ศัตรูนะครับผมทำดาเมจเพียงแค่ 1,000% แต่มันมีอะไรแปลกๆตรงที่ข้างหลังครับผมที่เขาไม่จะเขียนว่าพลังโจมตีแต่ดันเป็นพลังชีวิตครับเขาไม่ได้เขียนผิดแต่เขาจงใจเอามาทดสอบกับโคโรโบนี้เป็นครั้งแรกโดยเฉพาะกับสายพลังตัวนี้นั่นเองครับผมการทำดาเมจขึ้นอยู่กับพลังชีวิตเป็นหลักซึ่งสามารถแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่ายิ่งถึกยิ่งดาเมจแรงนั่นเองนะครับผมแปลว่าหากคุณมีพลังชีวิตเยอะเหมือนกับสายพลังตัวนี้มันก็จะทำให้พลังโจมตีที่ออกมาสูงมากขึ้นได้นั่นเองนะครับผมแต่เสียดายครับที่ตัวมันไม่มีทะลุวัฏไม่งั้นแล้วน่าสนใจสำหรับการหยิบมาใช้งานจริงอย่างมากเลยนั่นเองเนาะแต่ยังดีมีติดยกเลิกบัฟมาด้วยแล้วก็ขัดขวางการฮีลต่อเนื่องของศัตรูนั่นเองนะครับถัดมาสกิลที่2เป็นสกิลบัฟทั่วไปสำหรับสายพลังที่ควรจะต้องมีติดตัวและไม่ว่าจะเป็นบัฟเกราะเลือด4เท่าบัฟฮีลเลือด 70% เป็นเวลา7วินาทีแล้วก็บัฟต้าสกิล 60% ครับถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับสายพลังเลยนั่นเองนะครับผมและไฮไลท์ครับผมของโคโรโบรอบนี้คือออกปฏิบัติการปั่นป่วนของเจ้าตัวนี้เป็นใบสายว่องไวเมื่อออกปฏิบัติการนั่นเองนะครับผมซึ่งหากเอามาใช้งานจริงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่เพราะว่าหากกับปะที่เป็นสายว่องไวที่เรากะจะเอามาโดนปั่นป่วนนะมันโดนใบไปมันก็ยังคงตีเครื่องแตงกวาปกติได้อยู่ดีนั่นเองครับเพราะว่าทางดาเมจหลังมันคือทางคริไม่ใช่ทางดาเมจสกิลที่โดนใบแล้วจะส่งผลให้มันมีปัญหาในการใช้งานนั่นเองครับผมมันก็เลยไม่ค่อยส่งผลดีกับการหยิบมาใช้ในเมตาปัจจุบันสักเท่าไหร่ครับสำหรับความสามารถอันนี้เนาะความสามารถบัฟกลุ่มก็จะเป็นบัฟเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองเนาะส่วนความสามารถ9ดาวมีเลือก3อย่างครับการหยุดเวลา5วิพีชีพ2แล้วก็การลำนำที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นการหยุดเวลา5วิที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันนั่นเองหากใครจะปั้นสูตรเพราะความชอบนั่นเองนะครับและระบบพรสวรรค์ของเจ้าเรนเจอร์ตัวนี้ก็ธรรมดาโดยเฉพาะพรสวรรค์หลักขั้นที่1ของเขาคือระหว่างการต่อสู้ครับทุกครั้งที่โจมตีด้วยสกิลทั้งหมด2ครั้งนะผมจะบัฟเพิ่มเกาะเลือดให้ตัวเองถึง5เท่าเป็นเวลา5วินาทีหรือว่าพูดง่ายๆก็คือมันถึกขึ้นชั่วคราวนั่นเองโดยเจ้าสิ่งนี้เองเนี่ยมันจะไปคอมโบกันกับตัวของดาเมจสกิลนะครับผมเพราะว่ายิ่งพลังชีวิตสูงมากขึ้นเท่าไหร่จังหวะนั้นเนี่ยเมื่อโจมตีออกไปดาเมจก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับผมถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันหากมันมีทะลุอมตะนั่นเองนะครับผมยังดีที่ไม่มีมันก็เลยอาจจะไม่ได้ที่น่าจับตามองในช่วงเวลานี้เนาะถ้าหากในอนาคตมีสายพลังยุคใหม่ๆออกมาและขึ้นอยู่กับพลังชีวิตแบบนี้และเพิ่มเกาะเลือดทำให้เพิ่มดาเมจไปด้วยก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับผมสำหรับอุเมมิยะนี่อดพรสวรรค์ได้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2นะครับก็ตามปกติของสายพลังเลยก็คือเพิ่มต้านสกิลโน้ตจะได้ประหยัดเกียร์ไป1ช่องและไปหาเกียร์ใส่ค่าอื่นเช่นพลังชีวิตเพื่อเพิ่มดาเมจให้กับตัวมันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนพรสวรรค์ขั้นที่3และ4ก็เพิ่มตีกายและเพิ่มพลังชีวิต
นั่นเองครับตามปกติเนาะขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่าจะปลดสูงถึงแค่ไหนและก่อนจะไปทดสอบกันครับเราใส่เกียร์จะหนักจะเต็มให้แน่นอนครับชิ้น1ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์มีโดยนอนมีพลังชีวิตลดคูลดาวน์ออปชั่นสีเลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับห่วงยางหน้าร้อนพลังชีวิตหลบสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือกต้านสกิลปิดท้ายด้วยนาฬิกาทนทานเลียวนาหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองครับผมทำให้สเตตัสณตอนนี้ของเศร้าอูเมมิยะคือหลบ100ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดลดแร่3จุดฉะนั้นแล้วไม่รอช้าครับไปเทสในเซตหลักกับด่านเจ้าประจำบอสนก396กันเลยดีกว่าว่าสกิลเป็นอย่างไรและความแรงของดาเมจที่ขึ้นตามพลังความถึกเนี่ยมันเป็นอย่างไรใช้งานอย่างไรกันมาให้บอสนกเดินมานิดนึงเนาะปล่อยอุเมมิยะไปเลยครับแร่87เท่านั้นเนาะบับหน้าป้อมไปก่อนครับผมติดหัวข้างช้าแล้วก็ยกต้นไม้แบบ6-7นะครับผมตามเทรนด์เลยนะยกอีกแล้วครับผม6-7นะบังเอิญท่ามันเหมือนขออนุญาตเรียก6-7แล้วกันนะยังไงดีออกสกิลดาเมจให้ผมหน่อยสิขอสักหมัดหนึ่งได้ป่ะไม่ใช่หมัดต้องบอกว่าเอาหัวโขกนะครับผมโขกบอลนกให้ผมดูหน่อยนะดาเมจเท่าไหร่นะครับผมเวอร์ชั่นสายพลังบ้านๆดั้งเดิมเลยหัวโมงลงไปยังไงดี 40% เลือดบอสนกครับผมถือว่าแรงมากนะตัวดาเมจปกติที่เราไม่ใส่อัปเกรดธาตุกันยังทำ 30% เลยนะครับผมนี่มากกว่าตัวปกติทั่วไปอีก 10% รวมเป็น 40% ครับ2ที83ทีคือตายเลยทันทีคราวนี้ขอปรับเปลี่ยนเกียร์เล็กน้อยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าหากผมใส่อัปเกรดธาตุเข้าไปเพิ่มแทนล่ะลดแร่ไม่ต้องแร่มันน้อยอยู่แล้วดาเมจเนี่ยมันจะแรงขึ้นหรือเปล่านั่นเองไหนมาลองดูหน่อยสิปล่อยบอลนกออกมาเลยนะผมจากนั้นไปอูเมมิยะครับผม6-7กันไปก่อนบัฟหน้าป้อมครับผมนะจากนั้นเดินออกไปเข้าตำแหน่งแล้วยังไงโอเคไม่ออกสกิลไม่เป็นไรเราปล่อยตัวที่2เลยแล้วกันนะไม่ใส่อัตราใช้สกิลก็จะออกน้อยๆหน่อยนะครับผมทำใจกันนิดนึงนะมารัวๆขอสักโมงนึงเอาหัวโมงแล้วไม่เลิก6-7สักทีโอ้โหมัน6-7อย่างเดียวเลยเว้ยยังไงดีขอหมัดหนึ่งหัวโมงเฮ้ยโอ้โหมันไม่โมงเลยว่ะทุกคนอะไรวะเนี่ยโมงยังโมงแล้วครับผมเปรี้ยงเดียวตายเลยครับผมเอาเรื่องจัดโอ้โหแรงสะใจผมแปลว่าเพิ่มอัปเกรดถ้าไปก็ส่งผลดาเมจที่สูงมากขึ้นเหมือนเดิมนั่นเองครับผมไม่เกี่ยวกับว่ามันขึ้นกับพลังชีวิตหรือพลังโจมตีนั่นเองมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวเกมเนี่ยถึงให้พลังชีวิตมาค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเรนเจอร์สายพลังยุคใหม่ตัวอื่นๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมกระทั่งถึงพวกความเสียหายดาเมจที่ตัวเกมให้มาเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นเนาะเพราะว่าตัวพลังชีวิตเนี่ยมันให้มาค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วเนาะสามารถใส่เกียร์เพิ่มเติมได้ยิ่งให้ตัวเลขตรงนี้มาสูงนะดาเมจมันจะสูงเวอร์เกินสายพลังจนเกินไปเขาต้องควบคุมให้มันสมดุลกันสักเล็กน้อยเนาะเขาเลยปรับลดลงมาน่าจะลองทดสอบที่ประมาณนี้กันนั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเนาะสมดุลอยู่นะครับผมดาเมจไม่ได้เวอร์เกินสายพลังจนเกินไปนะต่อมาเทคความแม่นยำสกิลที่ด่าน408กันหน่อยครับผมตัวเขียวเดินออกมากันนิดนึงโอเคปล่อยไปเลยครับอูเมมิยะ6-7ไปนะพอใส่รถแร่2จุดใหญ่ก็แร่197เท่านั้นเนาะมีบัฟประจำเดือนช่วยก็สบายหายห่วงแน่นอนครับแร่น้อยสุดๆนะไปครับผม6-7เอาหัวโค้งเลยดิขอดาเมจสกิลหน่อยแรงคือเรือตุ้มเข้ามาหัวโมงความแม่นนี้ได้เท่านี้เองเหรอโอเคจังหวะได้น้อยตัวก็มีจังหวะได้เยอะตัวก็มีเหมือนคู่เทพอีกตัวอย่างซากุระเลยนะครับความแม่นกลางๆนะไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่เนาะสุดท้ายมาเททั้งความแรงและความถึกในด่านเดียวกันที่ด่าน444กับบอสแลบนิดนึงครับผมมา6-7กันไปก่อนนะครับผมไหนโมงหัวไปโอเคบอสโดนไปแล้ว1ทียังเฉยยังนิ่งนะครับส่วนเรื่องแฝงหลบนี่ก็ค่อนข้างดีนะครับขึ้นพาดแบบรัวๆใช้ได้อยู่ยกเว้นตีทางคลิปปกติก็จะหลบไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่หลบหลีกนั่นเองนะโอ้โห6-7รัวๆครับผมโอ้แป๊บเดียวตายเลยเหรอเฮ้ยโขกบอสไปกี่ทีเองเนี่ย3-4ทีใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยแรงใช้ได้เลยว่ะไม่ต่างกับสายว่องไวอย่างเจ้าซากุระเลยนะครับผมโอ้โหเฮ้ยนี่ขนาดเนิร์ฟสเตตแล้วนะครับผมแล้วก็เนิร์ฟค่าความเสียหายแค่ 1,000% นะยังแรงขนาดนี้ตัวเกมให้มาสัก 2,000 นี่ไม่ร้องจากเลยเหรอจากนั้นจับมา PVP 1-1เริ่มจากไหวพริบธาตุไฟก่อนอย่างเจ้าจินซีนะครับที่เรามาเทสแค่ร่างไฮเปอร์เหมือนกันทั้ง2ฝั่งนั่นเองเนาะมีทั้งโดยแน่นอนครับแล้วก็อัปเกรดธาตุแต่เราไม่ได้ใส่เจาะทักษะไหนดูสิว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับผมด
ดาเมจแรงขนาดไหนเราธาตุน้ำชนะทางธาตุจินซีซะด้วยนะครับแต่ว่า1-1ก็เสียเปรียบไปดีเพราะว่ามีออกไปจากการลอบสังหารเองนะจินซีต่อยมาเอายังเฉยยังนิ่งครับผมโดนไป2 หมัดก็ยังเฉยครับลดต้านไม่สะดุ้งสะเทือนเฮ้ยเซตัสแอบน้อยแต่แอบถึกเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะโอ้โหอยากเห็นแล้วว่าเอาหัวโขกจินซีมันจะเป็นยังไงนะครับอุเมมิยะเราโอ้โหจะได้โขกไหมเนี่ยจินซีมันต่อยรัวเหลือเกินว่ะเอามาโอ้โหเลิก6-7ได้แล้วเพื่อนนะเลิก6-7สักทีอยากเห็นเอาหัวโขกอะเอาหัวโมงให้หน่อยได้ไหมเอาหัวโมงหน่อยเอาหัวโมงไม่ได้ออกสกิลแบบนี้ท่าทางจะไม่ได้เล่นนะผมโดนป่วนกระเด็นรัวๆถึงแม้จะได้เข้าตำแหน่งก็ตามแต่นะสงสัยจะไม่ได้เห็นนะครับผมคู่ถัดมาครับจับมาเจอกับไหวพริบนะเป็นเจ้าโซจิเวล165นะครับผมใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัพเกรดท่าแต่ไม่มีเจาะทักษะเนาะไหนดูซิคราวนี้ถ้าเสมอทางจะได้เอาหัวโหม่งบ้างไหมหรือว่าจะโดนดาเมจตุยซะก่อนเนาะฝ่ายตรงข้ามก็เวลเยอะกว่าเล็กน้อยดาเมจก็แอบสูงกว่าหน่อยนะครับยังไงโดนตีโบติแอบจุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยยังไงดีได้เข้าตำแหน่งอยู่กันเอาหัวโมงโอ้โหโดนจรวดขัดไอ้บ้าเอ้ยน่าจะได้เห็นเอาหัวโมงแล้วเอา6-7ดันได้ออกอะไรวันหน้าเอาหัวโมงไปแล้วยังไงเปี้ยงเดียวจอดส่งไปที่สายพิษเปราะบางนะครับผมแล้วก็ไม่มีต้านสกิลที่เราใส่ให้ด้วยนั่นเองนะครับผมตามคาดเนาะจีซีก็จะทรงประมาณนี้เหมือนกันแหละถ้าโดนเอาหัวโมงเข้าไปนะทีเดียวตายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้แม่นมากก็เลยไม่ได้โดนหลายตัวในดอกเดียวนะต้องหลายๆครั้งกันหน่อยนะครับผมโอเคบรรลุเป้าหมายเรียบร้อยที่เอาหัวโมงได้นะครับผมถือว่าทำได้ดีมากนะยังไงดีโซจิยิงรัวๆแต่ว่าไม่ตายในดอกเดียวเหมือนกันนะครับแอบถึกพอสมควรอยู่โนหากไม่ได้เจอฝ่ายตรงข้ามเป็น9 ดาวแม็กก็สู้ต่อก่อนได้สบายๆอยู่เหมือนกันนะถัดมาถึงข่าวของไหวพริบไม้อย่างรูเดียสกันบ้างครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุแล้วก็ใส่เจาะทักษะคราวนี้เราแพ้ทางธาตุด้วยไม่น่าจะยืนรอดปลอดภัยแล้วฝ่ายตรงข้าม9 ดาวแม็กอีกต่างหากแถมมีหยุด5 วิด้วยไม่น่าจะรอดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วอาจจะมีโอกาสได้สวนก่อนก็ได้นะยังไงซิยิงเข้าไปโอ้โหรูเดียสแรงสะใจจริงแต่ตัวหลบได้ก็มีเนาะความแม่นรูเดียสไม่ได้เวอร์เหมือนตอนมาใหม่ๆแล้วนั่นเองนะครับผมสุดท้ายโดนหยุด5 วิไปต่อมาจับมาเจอกับไหวพริบท่าแสงอย่างบาวร็อกกันบ้างครับผมใส่โดนแน่นอนใส่ N% ดาเมจและอัปเกรดท่าแต่ไม่มีเจาะทักษะไหนดูซิจะโดนดาเมจแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่มีตัวไหนเปรี้ยงเดียวจอดเลยยกเว้นรูเดียสนะครับผมก็9 ดาวแม็กนั่นเองนะบาวร็อกคราวนี้9 ดาวแม็กเหมือนกันแต่เสมอทางธาตุยังไงดีโอ้ทีเดียวแตกไม่ใช่นะครับผมติดหัวกะโหลกอยู่เมื่อกี้หลายตัวลงดาเมจพร้อมกันมันก็เลยเหมือนทีเดียวนะโอเคหลายดอกอยู่เหมือนกันครับแล้วก็มีโอกาสหลบได้วิ่งได้เข้าตำแหน่งด้วยนะครับผมนี่ขนาดเจอ9 ดาวแม็กนั่นเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะโอเคเป็นไปตามคาดอยู่เหมือนกันที่คุณจะต้องยืนรอดได้บ้างเพราะมันเป็นสายพลังนะถ้ายืนไม่รอดเลยมันก็จะบางเกินไปหน่อยไม่สมกับสายพลังเนาะและมาปิดท้ายสายไหวพริบกันที่บอสมืดนอกกฎหมายครับใส่โดนแน่นอนอัปเกรดท่าเจาะทักษะมาเต็มความเห็นส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับผมเจอทั้งเจาะทักษะอัปเกรดท่าคู่กันและยัง9 ดาวแม็กน่าจะผลเดียวกับรูเดียสนั่นเองครับแม้จะเสมอทางธาตุก็ตามแต่นั่นไงดอกเดียวบินครับผมถ้าหลบได้ก็รอดแบบนี้นั่นเองหลบไม่ได้บินไปเลยนะโอเคกดอมตะช่วยมานิดนึงอะไรว่าโดนสตันได้ยังไงว่าเมื่อกี้นี้กดอมตะก่อนที่จะหลวดจะลงซะอีกอะไรวะนะเมื่อกี้บั๊กเหรอโอ้โหเรียบร้อยหายหมดครับผมถ้าทางจะไม่มีสิทธิ์ได้เอาหัวโหม่งบอสมืดนะแต่ว่าถ้าโหม่งก็น่าจะดอกเดียวบินเหมือนกันนะครับคู่ถัดมาจับมาเจอสายว่องไวกันบ้างอย่างเจ้า Power นั่นเองครับผมใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งเจาะทักษะเราชนะทางท่าแบบเต็มประตูผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ฝ่ายตรงข้าม9 ดาวแม็กมีทางครีด้วยนะผมคิดว่าไม่น่ารอดนะทุบไปลดต้านไปก่อนนะยังเฉยยังนิ่งอยู่ทางครีก็ยังเบาๆชิวๆรับทางคิได้สบายๆเข้าตำแหน่งได้ด้วยนะยังไงดีโอ้โหให้ยืนนานว่ะผิดคาดอยู่เหมือนกันอมตะไปก่อนครับผมนี่ใบแสงไวก็ติดได้ดีนะครับนะเอาหัวโขกไปแล้วยังไงโอเคทีเดียวแตกครับผมสายว่องไวก็ไม่ได้ถึกจ๋ามากสามารถชนะได้ด้วยสายพลังที่ดาเมจแรงที่สุดณตอนนี้ได้ครับผมโอ้โหทางครีเฮ้ยมันจะถึกไปไหนวะเนี่ยทำไมมันรับดาเมจทางครีได้เยอะขนาดนี้วะแต่ว่ายังว่าแหละนะครับ power มันไม่ได้เป็นตัวคริจ๋าขนาดนั้นเหมือนกับมูลกับปะนั่นเองนะครับผมเราก็เลยจับมาลองเจอของจริงอย่างมูลกับปะไปเลยละกันครับผมใส่เกียร์จัดเต็มครับผมมีโดนแน่นอนเนาะแล้วก็อัปเกรดธาตุมีเจาะศาสตร์และเพิ่มดาเมจ N% เข้าไปอีกดูซิยังมีหน้ารับดาเมจทางคริได้สบายใจเฉิบไหมผมสำหรับอุเมมิยะ
วิ่งไปเลยลูกพ่อนะแตงกวาเริ่มลอยมาแล้วครับผมไม่รอดอยู่ดีรับ power ได้แต่กับปะบ่ไหวนะครับผมแฝงคริมันหนักจนเกินไปนะแต่ว่าก็รับได้เกิน1แตงกวาก็บุญอยู่นะเมื่อกี้ 3-4 ดอกคราวนี้มาลอง PVP เป็นทีมก็บ้างดีกว่าในลีกระดับมาสเตอร์1นะครับผมไป Let's go ลุยกันดูหน่อยนะครับทีมที่เจอทีมแรกก็โอ้โหโคตรอภิมหาหยุด5 วิไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าเนาะทีมที่เราใช้หน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองครับผมไปลองลุยดูกันดีกว่าว่าจะชนะได้หรือเปล่านั่นเองครับผมกับชัยชนะแรกลืมเปลี่ยนนะครับผมจริงๆต้องปล่อยทีมนี้เป็นทีมแรกนะโอ้โหมาถึงมันวิ่งมาเป็นจะรวดเลยนะครับอมตะไปก้อนจังหวะนี้นะแล้วก็แช่แข็งตามไปเลยครับผมนะจังหวะที่อมตะกำลังจะหมดและสวนกลับไปโอเคเหมือนจะชนะได้ด้วยไอเทมของอุเมมิยะก็ยืนรอดได้จากการที่ยังไม่โดนดาเมจเลยเพราะว่าเรากดไอเทมช่วยซะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าโดนดาเมจไปก็อย่างที่เห็นนะอย่างที่เราทดสอบ1 ต่อ 1ไปถ้าใส่จอทักษะมาก็เปรี้ยงเดียวจอดนะครับแต่ถ้าไม่มีจอทักษะแค่อัปเกรดธาตุยังพอยืนรับดาเมจได้อยู่บ้างเองครับสำหรับอุเมมิยะนะความถึกก็ไม่เบานะครับผมไม่เบานะโอ้โหเฮ้ยเหมือนฝ่ายตรงข้ามมันแอบสวนมาเร็วจัดโคนเพื่อน plus นะครับผมเรียกกันมาแบบรัวๆไม่ทันทั้งตัวมัวแต่บรรยายแตกพ่ายสิครับผมรออะไรล่ะโอ้โหอุเมมิยะเป็นยังไงครับจังหวะนี้ยังได้โมงได้ต่อยอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าเป็นของจินซีก็ไม่ได้ใจนะครับผมโดนลำนำซะด้วยนะยังไงดีโดนไฟอะไรเข้าไปยังเฉยยังนิ่งครับผม9 ดาวแม็กก็รับดาเมจได้อยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายโดนกับปะครีก็แตกพ่ายอยู่ดีเนาะแพ้กับปะเป็นหลักเพราะว่ามันไม่มีเครื่องสุดท้ายด้วยนั่นเองนะครับผมอาจจะเอามาใช้เป็นตัวชนหลักเหมือนกับเจ้ายองไม่ได้แต่ว่าสามารถไปเป็นตัวชนรองได้อยู่นั่นเองนะครับไหนมาลองดูอีกสักตาสิตานี้น่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่า9 ดาวแม็กลดน้อยลงไหมจากตาแรกไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลองดูละกันนะครับผมมาเราลืมเปลี่ยนทีมอีกแล้วนี่หว่าเอาทีมนี้เป็นทีมแรกได้อย่างไรนะต้องมาทีมนี้ผมทีมแรกออโต้ไปเลยครับผมจังหวะนี้ถึงกดแช่มาอีกแล้วครับตามแบบฉบับยุคใหม่สำหรับบอทนะครับผมใจเร็วด่วนได้จินซีต่อยสวนกลับไปมีจุกอยู่อุเมมิยะก็ยังรอดพ้นอันตรายเล่นๆอยู่บ้างนะยังไงดีครับผมวิ่งมากันแล้วครับยืนคู่กับยอกันเลยทีเดียวครับผมไม่ธรรมดาโดนสตันโดนมูฟไปยังไม่ตุยนะครับยังวิ่งกลับมาใหม่ได้ความถึกเห็นสเตตัสน้อยแบบนี้แต่ก็แอบแฝงทำให้ยืนได้นานพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเลยนะค่าแฝงความถึกนะครับผมไม่ได้แย่เลยแล้วเสียดายแพ้กับปะอยู่สุดเดียวถ้าไม่มีกับปะนี่มันก็ได้เฉิดฉายอยู่เหมือนกันนะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ใบสายว่องไวและเป็นสตาร์สายว่องไวนี่ยังน่าใช้มากกว่านี้อีกนะครับผมยังดีนะที่ไม่ได้ใส่ทะลุอมตะมาด้วยก็เลยยิ่งไม่น่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนะก็เลยมองข้ามๆกันไปได้นะบทสรุปการใช้งานเจ้าอุเมมิยะสายพลังธาตุน้ำตัวนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าสเตตัสที่ให้มาน้อยไม่ส่งผลต่อความถึกเลยนะครับผมแฝงหลบค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนั่นเองครับขึ้นพาดแบบรัวๆพลังชีวิตที่ไม่ได้ให้มาเยอะแต่ด้านถึกเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่ได้ถึกกับปะสักเท่าไหร่นั่นเองแล้วสุดท้ายก็ต้องพึ่งเครื่องสุดท้ายจากเรนเจอร์ตัวอื่นอยู่ดีถ้าหากใครจะเอามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นบราวปากระทงโน้หรือว่าตัวของมูลหนวด3ทหารเสือก็ตามแต่นะพวกนั้นเนี่ยอย่างน้อยมีเครื่องสุดท้ายก็มาใช้คู่กับอุเมมิยะได้สำหรับ ID ใหม่ๆที่ยังไม่มีตัวชนดีๆจะใช้นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของดาเมจนี่เรียกได้ว่าพึ่งพาได้อยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าสกิลออกช้าไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้เห็นโดนขัดค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะแถมมันยังไม่ทะลุอมตะอีกก็เลยเอามาใช้ในปัจจุบันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็สกิลบัฟนี่ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับสายพลังดีอยู่แล้วนั่นเองเนาะและความสามารถไฮเปอร์อาจจะไม่ได้ดีเดเวอร์สักเท่าไหร่เพราะว่าสายว่องไวในปัจจุบันก็ไม่ได้มีการใช้งานเยอะมากเนาะหลักๆเป็นมูลกับปะที่คนอยากจะเอามากำจัดแต่ว่าการใบ้ของมันนะครับไม่ส่งผลต่อการตีปกติทางเครื่องเจ้ามูลกับปะมันยังตีต่อได้ตามปกติมันก็เลยไม่เอฟเฟกตีฟกับมูลกับปะเท่าไหร่เลยไม่สามารถเอามาแก้ทางกันได้นั่นเองนะครับผมส่วนระบบพรสวรรค์นี้นะครับหากใครเปิดได้ติดไม้ติดมือมามากกว่า1ตัวจะปลดก็ได้นะครับผมเพื่อเพิ่มดาเมจชั่วขณะเนาะเพราะว่าถ้าคุณได้เกราะเลือดเพิ่มเติมแปลว่าพลังชีวิตคุณจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะจังหวะนั้นหากออกสกิลดาเมจมันก็จะแรงเวอร์กับทุกทีนั่นเองนะซึ่งถ้าหากถามว่าถ้าจงใจเปิดหามาจำเป็นต้องหาขนาดนั้นไหมก็ไม่จำเป็นครับผมเหมาะกับ ID สร้างใหม่ที่ยังไม่มีตัวชนจะใช้จริงมากกว่าเนี่ยอย่างน้อยมีป่วนใบติดมาก็ยังไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นั่นเองครับผมสุดท้ายก็ยังคงต้องใช้คู่กับเครื่องสุดท้ายอีกสัก1ตัวเป็นอย่างต่ำอยู่ดีเรียกได้ว่าเป็นตัวทดลองดาเมจขึ้นอยู่กับพลังชีวิตละกันโน้มไม่สามารถเอามาใช้ PVP ได้จริงจังติดเมตาได้ขนาด
นั้นนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยก็ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย